สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับพอดีผมมีโอกาสได้สั่งอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นกองแอร์นะครับของวีโก้ตัวแชมป์นะครับมันน่าจะใส่กันได้หมดเลยนะครับทุกตัวที่เป็นวีโก้นะครับก็แล้วเรามาแกะกันดูเลยนะครับข้างในก็หน้าตาจะมาเป็นประมาณนี้นะครับใส่กันกระแทกมานิดหน่อยนะครับเรามาดูกันเลยหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเนื้องานก็ดีนะครับนี่ครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกองแอร์กันเลยครับตัวนี้นะครับสั่งจาก Toyota Official นะครับใน Lazada ตัวนี้ก็เป็นของแท้ศูนย์นะครับเนื้องานก็โอเคเลยครับเยี่ยมถูกใจนะครับเดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนกันดูเลยนะครับแล้วการเปลี่ยนนะครับก็ถอดลิ้นชักตัวนี้นะครับถอดออกมาได้เลยครับนี่ดึงออกมาตรงๆนี้เลยนี่อย่างนี้เลยนะครับเขาเป็นขาล็อกแบบนี้ครับนี่ขาล็อกแบบนี้นะเวลาใส่กลับก็กดลงไปเลยตั้งให้ตรงแล้วก็นี่ครับแค่นี้เองนะครับถอดง่ายถอดได้กว่าเพื่อนเขาเลยครับสำหรับกองแอร์อยู่นี่ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับอยู่นี่ครับนี่กองแอร์อยู่นี่เปิดก็ง่ายดายเช่นกันครับผมแอบชอบโตโยต้าตรงที่เขาเซอร์วิสค่อนข้างง่ายนี่ครับของเดิมเนาเฟะเลยขี้ฝุ่นนี่เลยอย่าได้เปิดเลยละครับก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปเลยครับมันไม่มีข้างนะครับใส่ข้างไหนก็ได้เอาตัวหนังสือนี่มีข้างด้วยนะครับใส่เข้าไปเลยครับเรียบร้อยแค่นี้เองครับสำหรับตัววีโก้นะครับเสร็จแล้วนี่ครับมันมีล็อกอยู่ด้านท้ายแยงเข้าไปเลยนี่เสร็จแล้วก็พับเข้ามาปิดแค่นี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้ใส่ลิ้นชักใส่ลิ้นชักก็เอานี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วกดแก๊กแค่นี้เสร็จง่ายดายภายใน2 นาทีนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับคืออาการเนี้ยถ้าไม่เปลี่ยนลมมันจะอั้นนะครับแล้วลมไม่ค่อยออกลมไม่ค่อยแรงอากาศไม่ค่อยสดชื่นนะครับพูดง่ายคืออึดอัดไปหมดนะครับในรถขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ